พงประดิษฐ์หรือเกลืออ่อนมีชื่ออื่นๆว่าออนแดงค้างเบี้ยภูหีบล้วงสุ่มขาวล้วงสุ่มขาวตัวผู้สแกบงวงชุมท้องปิงสังขยาพญาโจรพวงประดิษฐ์กาใบดงเป็นต้นต้นเกลืออ่อนจัดเป็นพันไม้เถาเนื้อแข็งเลื้อยพันต้นไม้อื่นสามารถเลื้อยไปได้ไกล 10-15 เมตรมีอายุหลายปีปลายกิ่งทอดห้อยลงตามลำต้นและกิ่งก้านมีขนละเอียดนุ่มสีขาวขึ้นหนาแน่นผัดใบในช่วงเดือนธันวาถึงเดือนเมษายนซึ่งเป็นช่วงออกดอกพันธุ์ไม้ชนิดนี้มีถิ่นกำเนิดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการตอนกิ่งและปักจำพบขึ้นในป่าเบญจพรรณและป่าเต็งรังใบเกลืออ่อนใบเป็นใบเดี่ยวออกเรียงตรงข้ามลักษณะของใบเป็นรูปไข่แก่มวงลีปลายใบแหลมเป็นติ่งสั้นโคนใบมนส่วนขอบใบเรียบใบมีขนาดกว้างประมาณ 4-5 เซนติเมตรและยาวประมาณ 6-13 เซนติเมตรเนื้อใบสากท้องใบมีขนขึ้นหนาแน่นดอกเกลืออ่อนออกดอกเป็นช่อตามปลายกิ่งช่อดอกประกอบด้วยช่อย่อยเป็นกระจุกมีดอกประมาณ 5-7 ดอกช่อหนึ่งยาวได้ประมาณ 10-18 นิ้วมีใบประดับสีม่วงอมชมพูรองรับ3ใบลักษณะของใบเป็นรูปไข่กับแกมขอบขนานมีขนาดกว้างประมาณ 0.8 เซนติเมตรและยาวประมาณ 2.5 เซนติเมตรโคนเชื่อมติดกันดอกย่อยเป็นสีขาวขนาดเล็กหลุดร่วงง่ายกลีบดอกส่วนโคนเชื่อมติดกันเป็นหลอดปลายแยกออกกันเป็น2ปากขนาดไม่เท่ากันแบ่งเป็นส่วนบน2กลีบส่วนล่างอีก3กลีบกลีบรองกลีบดอกมี5แฉกติดอยู่เมื่อเป็นผลมีเกสรตัวผู้4อันผลเกลืออ่อนผลเป็นผลสดลักษณะของผลเป็นรูปไข่กับผลมีขนาดเล็กมีใบประดับติดอยู่ที่ขั้วภายในผลมีเมล็ด1เมล็ดออกดอกและติดผลในช่วงเดือนธันวาถึงเดือนเมษายนสรรพคุณของเกลืออ่อนชาวเขาเผ่าอีก้อแม้วจะใช้ใบหรือทั้งต้นเกลืออ่อนนำมาต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้ไอใช้ใบหรือทั้งต้นต้มกับน้ำเป็นยาขับปัสสาวะรักษาโรคทางเดินปัสสาวะนิ่วในไตใช้ตำคั้นเอาน้ำทาเป็นยาบรรเทาอาการอักเสบจากตะขาบแมงป่องและแมลงมีพิษกัดต่อยใบหรือทั้งต้นใช้ต้มกับน้ำดื่มเป็นยาแก้อาการปวดเมื่อยเกลืออ่อนนิยมนำมาปลูกเป็นไม้ประดับทั่วไปตามรั้วบ้านปลูกเลื้อยไต่ซุ้มหรือให้ร่มเงาตกแต่งบ้านให้ดูสวยงาม